3 ความรู้ที่เราจะต้องมีเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ต้องลดน้ำหนักไปตลอดชีวิตหรือพูดง่ายๆคือมีหุ่นดีได้ตลอดนะครับพวกเราเคยมีคำถามแบบนี้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอะไรคือวิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดลดน้ำหนักได้แล้วจะทำยังไงให้น้ำหนักคงที่หรือว่าวันหนึ่งเราควรออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนถึงจะได้หุ่นที่ดีหรือแม้กระทั่งขนมอะไรบ้างที่เรากินได้หรือกินไม่ได้นะครับและนี่คือความรู้3เรื่องที่สำคัญมากในการลดน้ำหนักและจะตอบคำถามทุกข้อของพวกเรานะครับอยากจะฝากให้แชร์ไปให้กับคนที่เรารักนะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะท่านจะได้มีความรู้ดีๆแบบนี้นะครับไว้ไปดูแลตัวเองความรู้ข้อที่1ครับเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยมีการใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนการใช้พลังงานหน่วยเป็นกิโลแคลอรี่นะครับวิธีการวัดการใช้พลังงานในตัวเราหรือพูดง่ายๆก็คือวัดระบบเผาผลาญเนี่ยนะครับสามารถที่จะเช็คได้นะครับจากการที่เราไปวัดเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับตามฟิตเนสเซ็นเตอร์ต่างๆหรือเดี๋ยวนี้บางคนก็จะมีเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับที่สามารถวัดองค์ประกอบร่างกายได้เขาก็จะบอกได้ว่าอายุเท่าเรานะครับหนักประมาณนี้กล้ามเนื้อประมาณนี้นะครับจะมีระบบเผาผลาญเท่าไหร่โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผู้ชายในวัยทำงานเนี่ยก็จะมีระบบเผาผลาญอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับแล้วก็ผู้หญิงจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่ต่อวันซึ่งถ้าจะให้ชัวร์อย่างที่บอกก็คือ1ทั้งเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับหรืออันที่2นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบง่ายๆนะครับในเว็บไซต์เราอาจจะเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าโปรแกรมคำนวณระบบเผาผลาญนะครับเขาก็จะให้เราใส่อายุนะครับเพศนะครับส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็เป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับเช่นเราออกกำลังกายมากน้อยขนาดไหนตรงนี้ก็จะพอคำนวณมาได้คร่าวๆนะครับว่าเรามีระบบเผาผลาญทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าการที่เราไปชั่งบนเครื่องชั่งนะครับมันจะมีความแม่นยำมากกว่านะครับหลังจากคำนวณเสร็จแล้วนะครับจะได้ค่าออกมา2ตัวนะครับตัวแรกจะเรียกว่า BMR นะครับหรือว่าค่าการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานถ้าเราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยนะครับทั้งวันเนี่ยเราจะเผาผลาญประมาณนี้แต่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นให้เราดูอีกตัวหนึ่งครับก็คือค่า TDEE นะครับจะเป็นระบบเผาผลาญที่รวมทั้งกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเดินระบบย่อยแกบร่างกายรวมทั้งการออกกำลังกายนะครับความรู้ข้อที่2นะครับที่เราจะใช้คู่กันกับความรู้ข้อที่1ก็คือเรื่องสมดุลพลังงาน เรื่องนี้มันคือวิทยาศาสตร์เหตุและผลนะครับที่ว่าน้ำหนักของเราเนี่ยขึ้นและลงได้เพราะหลักการอะไรนะครับทุกๆ 7,000 กิโลแคลอรี่นะครับที่เกินขึ้นมาหรือขาดหายไปเนี่ยจะทำให้น้ำหนักเราเปลี่ยนแปลงประมาณ1กิโลกรัมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเป็นผู้ชายจากข้อที่1เนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเผาผลาญ 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับต่อวันแต่ถ้าวันเนี้ยเราทานอาหารเข้าไปนะครับแล้วอาหารที่เราทานทุกอย่างเนี่ยนะครับรวมๆกันในวันนั้นเนี่ยได้เท่ากับ 2,000 กิโลแคลอรี่เช่นเดียวกันดังนั้นการใช้พลังงาน 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันการรับเข้าไปเท่ากับ2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันมันไม่เกิดส่วนต่างนะครับฉะนั้นน้ำหนักจึงไม่ขึ้นไม่ลงนะครับแต่ถ้าวันนี้เราเผาผลาญ 2,000 กิโลแคลอรี่แต่เราทานอาหารนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,500 กิโลแคลอรี่เขาจะเกินมาวันละประมาณ 500 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าทบไปแบบนี้2วันก็จะเป็น 1,000 กิโลแคลอรี่ทบไปเรื่อยๆนะครับครบ14วันจะเท่ากับ 7,000 กิโลแคลอรี่น้ำหนักก็จะขึ้นมาประมาณ1กิโลกรัมนั่นเองนะครับในทางกลับกันถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักสมมุติว่าเราเผาผลาญ 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับและเราทานอาหารเนี่ยให้จำกัดพลังงานให้อยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่มันจะเกิดการติดลบนะครับของพลังงานในวันนั้นนะฮะ500 กิโลแคลอรี่นะติดลบ500 2วันถ้าเป็นแบบนี้2วันก็ติดลบ 1,100 นะครับถ้าติดลบแบบนี้วันละ500ไปทั้งหมด14วันนะครับก็จะเท่ากับ 7,000 กิโลแคลอรี่น้ำหนักเราก็จะลงเทียบเท่ากับ1กิโลพอดีนั่นเองนะครับแน่นอนว่าการที่เราเข้าใจเรื่องของสมดุลพลังงาน 7,000 กิโลแคลอรี่ตรงนี้เราสามารถที่จะไปปรับใช้ไม่ใช่แค่การจำกัดการกินเท่านั้นนะครับแต่ยังพูดถึงถ้าเราเผาผลาญ 2,000 กิโลแคลอรี่เราไปออกกำลังกายเพิ่มนะครับให้ได้สัก500 กิโลแคลอรี่นะครับแล้วเราก็ปรับลดการกินพลังงานลงมาด้วยเนี่ยการลดน้ำหนักของเรามันก็จะยิ่งเป็นไปได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพความรู้ข้อที่3นะครับที่สำคัญมากคือเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่ามื้ออาหารที่เราทานเนี่ยนะครับบ่อยๆเนี่ยมื้ออาหารแต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยนะครับให้พลังงานมากน้อยขนาดไหนเพื่อที่เราจะได้คำนวณปริมาณการบริโภคได้แล้วถ้าเราไม่เข้าใจล่ะจะเกิดอะไรขึ้นตัวอย่างนะครับเช่นเมนูประจำของเราเนี่ยสมมติตอนเช้าเราชอบกินปลาท่องโก2คู่กับกาแฟเย็นนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากินอาหารก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะมื้อเช้าก็ลองท้องมานิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินมื้อสายๆ
ในที่ทำงานอีกความจริงก็คือว่าปาท่องโก2คู่เนี่ย250แคลกาแฟเย็นเนี่ยนะครับ315แคลรวมกันเป็น565แคลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเผาผลาญวันละ 1,500 กิโลแคลอรี่เนี่ยมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อที่ให้พลังงานเยอะมากและไม่ควรกินอะไรระหว่างมื้อแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้ผมมีตัวอย่างเมนูคร่าวๆมานะครับเผื่อทุกคนจะได้จำกันไว้ได้นะครับเราลองไปดูกันครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมนูอาหารจานเดียวนะครับเราลองดูแคลอรี่กันนะครับใครชอบกินข้าวกะเพราหมูนะครับ580กิโลแคลอรี่ต่อจานนะครับข้าวผัดหมู560กิโลแคลอรี่ข้าวเปล่ากับไข่เจียวเฉยๆนะครับ445กิโลแคลอรี่คะน้าหมูกรอบครับ670กิโลแคลอรี่ข้าวมันไก่580กิโลแคลอรี่ครับฉะนั้นถ้าไม่อยากจำเยอะนะครับผมคิดว่าอาหารจานเดียวเนี่ยปกติก็จะได้ประมาณ500กิโลแคลอรี่ต่อจานนะครับถ้าไม่ใช่เป็นจานที่แบบมันเยอะทอดเยอะอย่างเงี้ยครับส่วนอันนี้นะครับจะเป็นเมนูน้ำหวานต่างๆนะครับนมเย็น425แคลครับช็อกโกแลตเย็น335ชานมไข่มุก360ชาเย็น320กาแฟเย็น315แคลนะครับแล้วตรงนี้นะครับสมมุติเราเลือกจับคู่การทานข้าวผัดหมูนะครับคู่กับการกินชาเย็นก็จะกลายเป็นว่ามื้อนี้เราจะได้แคลอรี่ทั้งหมด880กิโลแคลอรี่หากว่าเราเป็นผู้หญิงวัยทำงานนะครับที่เผาผลาญพลังงานเวลา 1,500 กิโลแคลอรี่เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยครับว่าพลังงานที่เราได้รับในมื้อนั้นเนี่ยมันเกินครึ่งหนึ่งของที่เราใช้ต่อวันแล้วแบบนี้ก็มีเกณฑ์อ้วนค่อนข้างสูงนะครับหรืออันนี้นะครับเมนูยอดฮิตมื้อเช้าของหนุ่มสาววัยทำงานนะครับข้าวเหนียวกับหมูปิ้งข้าวเหนียว1ห่อเนี่ยนะครับจะได้พลังงานประมาณ80กิโลแคลอรี่นะครับหมูปิ้ง1ไม้เนี่ยประมาณ120กิโลแคลอรี่ในโจทย์นี้นะครับให้เป็นข้าวเหนียว1ห่อกับหมูปิ้ง3ไม้นะครับจะเป็น440กิโลแคลอรี่ถ้าเราทานคู่กับชาเย็นนะครับก็จะได้พลังงานในมื้อนั้นเนี่ย760กิโลแคลอรี่เลยซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงวัยทำงานเนี่ยก็ถือว่าผู้หญิงคนนั้นก็จะได้รับพลังงานเกินครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายต้องการไปแล้วนะครับในแค่มื้อเดียวคราวนี้ถ้าเราเลือกมื้ออาหารเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนเมนูที่ผ่านมาเป็นเส้นหมี่ลูกชิ้นน้ำใสนะครับจะได้แค่225กิโลแคลอรี่แล้วเราก็เลือกน้ำดื่มเป็นน้ำเปล่าเนี่ยนะครับมื้อนี้ก็จะได้ไปทั้งหมดแค่225กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราเลือกทานเป็นหมี่แห้งอย่าลืมบอกเขาว่าไม่ต้องราดน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับเพราะนั่นแหละตัวอ้วนเลยครับคราวนี้เรามาดูฝั่งของขนมต่างๆกันนะครับอย่างขนมครกเนี่ยนะครับคู่หนึ่งก็100แคลแล้วครับคุกกี้ขนาดกลางขนาดเล็กหรือพวกกล่องสีแดงนะครับชิ้นหนึ่งก็ประมาณ50แคลครับปาท่องโกคู่หนึ่งก็ประมาณ124แคลนะครับส่วนพวกเค้กต่างๆอย่างเช่นบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก1ชิ้น320แคลนะครับแล้วก็ไอศครีมเนี่ยนะครับ1สกู๊ปก็คือ315แคลครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะเหมือนกับดูแลตัวเองไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้น3ข้อนี้นะครับย้ำกันอีกทีครับข้อที่1คือรู้จักระบบเผาผลาญของตัวเองว่าเผาผลาญเท่าไหร่นะครับข้อที่2ก็คือเข้าใจเรื่องของสมดุลพลังงานครับแล้วก็ข้อที่3นะครับคือรู้จักแคลอรี่ในเมนูอาหารประจำที่เรากินนะครับเพื่อจะได้ควบคุมแคลอรี่ได้ถูกต้องนะครับใครที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักหรือลดพุงนะครับก็ต้องทำเช็คลิสต์กันแล้วครับว่าวันนี้ไอ้3เรื่องเนี้ยเราเองมีความรู้ทั้ง3เรื่องแล้วหรือยังนะครับถ้ายังก็ฟังวนซ้ำจนกว่าจะจำได้เลยนะครับสวัสดีครับ